กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ID Group Channel นะครับในวันนี้นะครับหัวข้อของเราก็จะต่อจากคลิปที่แล้วของน้องไทม์นะครับที่ได้พูดถึงการกำจัดโซลาร์เซลล์ที่หมดอายุแล้วนั่นเองนะครับซึ่งโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในขยะอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันนะครับโดยในวันนี้หัวข้อที่น่าสนใจที่ผมหยิบยกมาก็คือการกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์รอบตัวเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ที่ใช้แล้วหรือชำรุดแล้วนะครับหรือกระทั่งกล้องถ่ายรูปแกดเจ็ตต่างๆทีวีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานำมันไปทิ้งขยะได้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องทิ้งให้ถูกที่นะครับเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเล็ดลอดไปสู่ธรรมชาติได้นะครับซึ่งเป็นมลพิษในระยะยาวนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับให้กับ YouTube Channel ของเรานะครับขยะอิเล็กทรอนิกส์หรืออิเล็กทรอนิกส์เวสต์นะครับคือเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่เสียและหรือไม่มีคนต้องการนั่นเองครับขยะเหล่านี้นะครับไม่สามารถย่อยสลายเองได้และเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับซึ่งในที่นี้นะครับเราก็จะรวมถึงทั้งถ่านแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าไอ้ขยะเหล่านี้เป็นอันตรายที่มาพร้อมๆกับขยะอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับซึ่งท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับทั่วโลกได้พุ่งทะยานไปถึง50 ล้านตันต่อปีแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือถ้าเรานำขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับยัดเข้าตู้คอนเทนเนอร์รถไฟนะครับจะมีความยาวประมาณ1,000 รอบโลกของเราได้1 รอบเลยนะครับณปัจจุบันนะครับขยะ e-waste เนี่ยครับคิดเป็น 5% ของขยะมูลฝอยนะครับและมีปริมาณเกือบเท่ากับขยะจำพวกบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะครับแต่ความอันตรายจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีมากกว่าขยะพลาสติกหลายเท่าตัวนะครับและที่สำคัญครับในเอเชียนะครับก็มีส่วนในการทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับมากถึง12 ล้านตันต่อปีนะครับในขณะที่ประเทศไทยครับมีขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากชุมชนมากกว่า 380,000 ตันต่อปีครับแต่ขยะเหล่านี้กลับถูกส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลนะครับที่ถูกวิธีเพียงร้อยละ 7.1 ส่วนที่เหลือนะครับนอกจากจะไปเทกองรวมกันกับขยะมูลฝอยอื่นๆนะครับเพื่อรอการฝังกลบแล้วส่วนหนึ่งก็จะกระจายไปสู่พ่อค้ารับซื้อของเก่าครับที่จะรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีมูลค่านะครับนำส่งแหล่งคัดแยกที่ไม่ได้รับมาตรฐานนะครับแต่กระจายตัวไปอยู่ทั่วประเทศนะครับกว่า100 แห่งทั้งสารประหลอดในหลอดไฟและจอภาพสมัยใหม่ตะกั่วและดีบุกในลวดปักกลีแคดเมียมในแผงวงจรวิธีการกำจัดส่วนมากของพ่อค้าของเก่ามักจะเผาสายไฟเพื่อที่จะแยกทองแดงและโลหะออกมาครับซึ่งจะมีสารพิษที่จะทำลายปอดและระบบประสาทในระยะยาวซึ่งทั้งหมดคัดแยกด้วยแรงงานคนซึ่งมีอุปกรณ์ป้องกันเพียงแค่ถุงมือและหน้ากากนะครับซึ่งถือว่าอันตรายมากและหากรั่วไหลลงสู่พื้นดินและแหล่งน้ำนะครับก็พร้อมที่จะสะสมและส่งต่อเป็นปัญหาระบบห่วงโซ่อาหารต่อไปนะครับสาร CFDs นะครับที่เกิดจากการผ่าตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศรุ่นเก่าๆนะครับก็จะระเหยขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนนะครับที่ป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่จะแผ่รังสี UV มาสู่พวกเราในทุกวันนี้นั่นเองนะครับโอเคเราทราบถึงความอันตรายของขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านเราเนี่ยเราจะต้องนำไปทิ้งที่ไหนนะครับง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมสามารถนำขยะอิเล็กทรอนิกส์รอบตัวนะครับไปทิ้งที่ AIS Shop นั่นเองนะครับไม่ว่าจะทั้งในกรุงเทพนะครับภาคกลางตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคใต้ก็ทุก AIS Shop นะครับก็รับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมไปถึง Central Department Store นะครับที่ว่าทำการไปรษณีย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับหรือว่าที่กรีนพหลโยธินก็มีครับที่สยามพิวัตรก็ได้รวมไปถึงสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ MBK Group eSport Arena นะครับกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะครับศูนย์บริการซัมซุงเสนา Development นะครับและสถานที่อื่นๆนะครับโดยกระบวนการของการคัดแยกที่ถูกต้องนะครับก็จะทำการคัดแยกชิ้นส่วนต่างๆออกเป็นวัสดุในแต่ละประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรแบตเตอรี่เหล็กเงินทองพลาสติกนะครับชิ้นส่วนที่ถูกคัดแยกแล้วนะครับจะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลด้วยการนำเข้าเตาหลอมครับของวัสดุแต่ละประเภทจนสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ลดการฝังกลบที่เป็นมลพิษต่อโลกของเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหล่อเพื่อขึ้นรูปใช้ซ้ำนะครับหรือโคบอลต์และลิเธียมนะครับเหล็กแผ่นขึ้นรูปเพื่อการใช้ซ้ำครับทองแดงเงินแท่งและเมล็ดพลาสติกเพื่อการผลิตซ้ำนั่นเองครับผลกระทบต่อร่างกายของเรานะครับของขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็มีมากมายนะครับเช่นปลอดครับผมเป็นอันตรายต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับได้แก่สมองและไขสันหลังทำให้เกิดการควบคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของแขนและขาการพูดและการมองเห็นผิดปกติไปครับตะกั่วครับผมทำลายระบบประสาทต่อมไรท่อไตระบบเลือดการพัฒนาสมองของเด็กครับแคดเมียมครับผมมีพิษเฉียบพลันทำให้ปอดอักเสบรุนแรงนะครับไตวายและไตถูกทำลายได้ครับ
คลอรีนอยู่ในพลาสติกประเภท PVC นะครับเป็นสารก่อมะเร็งเมื่อพลาสติกถูกเผานะครับจะส่งผลต่อระบบต่อหายใจนะครับระคายเคืองจมูกนะครับและทำให้ระบบเคลือบฟันนะครับผุด้วยครับโบรมีนเป็นสารก่อมะเร็งนะครับก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีนะครับและรูปทรงของเส้นใยโครงสร้างกล้ามเนื้อหัวใจนะครับผมวิธีการป้องกันขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทำได้โดยให้ลดการนำเศษเหลือทิ้งของผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ end of life นำกลับมาใช้ใหม่หรือที่เรียกว่า reuse and recycle นะครับเพื่อลดความเสี่ยงและผลกระทบจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนับว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสารแต่ละตัวที่ส่งผลต่อมนุษย์นะครับจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับหากเรากำจัดไม่ถูกวิธีการนะครับก็อย่าลืมนะครับตามช็อปของ AIS นะครับทั่วประเทศก็ยังเป็นจุดที่รับทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้านกำจัดของพวกนี้ออกนะครับก็ควรที่จะนำไปทิ้งให้ถูกที่นะครับเพื่อที่เขาจะได้นำไปแยกและรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับเป็นหนึ่งในวิธีการลดโลกร้อนที่ดีมากๆเลยครับซึ่งเราทุกคนนะครับก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับภารกิจ Climate Change ตัวนี้นะครับยังไงก็ตามครับวันนี้กับผมนัดตัวแทนจาก Edit Group Channel ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ